ให้สมกับการเป็นนายกของประชาชนไม่ใช่นายกส้มหล่นแบบที่ใครเขาว่ากันขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่าผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่นรัฐบาลส้มหล่นแต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่นคำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่นท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่นท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นนั้นถอนไปดีกว่านะครับต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะสสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่นท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่นท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ถอนคำพูดถอนคำพูดเรื่องไหนครับนายกส้มหล่นค่ะท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิพูดค่ะพูดเหรอฮะมาอีกคนท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนได้แล้วนะครับท่านประธานที่เคารพครับครับผมขอประท้วงครับท่านสรัสนันท์ครับให้ท่านสรัสนันท์ถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาครับตอนนี้เรื่องเลยผมให้เกียรติทางน้องๆ นะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนนะนะการเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะได้จบจะได้เดินต่อท่านประธานที่เคารพครับท่านผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับเรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบพอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ใจเย็นกันนิดนึงนะครับยังเช้าอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องอยู่กันดึกนะครับยิ้มแย้มบ้างมีรถท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขมขำเลย